ฟุตบอลฮิสตอรีคลิปนี้ขอเสนอตลาดผู้จัดการทีมสุดเดือดความเปลี่ยนแปลงของโลกกุนซือยุคใหม่สถานการณ์ตลาดกุนซือในยุโรปตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นเทรนด์ที่เปลี่ยนแปลงและกำลังดูเดือดบ้าคลั่งอย่างมากครับยิ่งฤดูกาลแข่งขันจบไปแล้วอย่างเป็นทางการความน่าสนใจมันควรจะเป็นการโยกย้ายซื้อขายนักเตะแต่ตลาดครั้งนี้มันกลับเป็นตลาดของผู้จัดการทีมซะงั้นครับโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ที่เยอร์เก้นคล็อปประกาศลาออกจากลิเวอร์พูลทั้งที่ยังไม่จบฤดูกาลมันก็สั่นสะเทือนไปทั้งวงการลูกหนังและส่งผลต่อเนื่องให้ต้องมีการหาโค้ชคนใหม่เข้ามารับตำแหน่งต่อซึ่งทีมงานของลิเวอร์พูลก็รีเฟ้นหาคนที่ใช่และมีข่าวกับกุนซือหนุ่มไฟแรงมากมายตั้งแต่เนิ่นจนสุดท้ายได้อาร์เนอร์สล็อตโค้ชวัย 45 ปีจากฟีนูดที่ประกาศแต่งตั้งอย่างเป็นทางการไปแล้วเรียบร้อยทำให้กุนซือสายเลือดใหม่กุนซือหน้าใหม่กำลังกลายเป็นที่นิยมอย่างมากจากเหตุการณ์นี้โค้ชหนุ่มไฟแรงที่กล่าวข้างต้นนั้นพวกเขาทำผลงานได้ดีในฤดูกาลที่เพิ่งจบลงไปจนมีหลายทีมที่อยากได้ไปเป็นนายใหญ่ทั้งชาบี้อลอนโซและรูเบน อโมริม2คนที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในยุโรปในฐานะผู้จัดการทีมพวกเขากลับตัดสินใจที่จะอยู่กับต้นสังกัดเดิมต่อและส่งผลไปถึงทีมที่มีการปลดกุนซือปัจจุบันของพวกเขาไปแล้วนั้นทีนี้ก็เริ่มว้าวุ่นครับโดยตอนนี้เป็นทางเชลซีที่ปลดปอเชตติโนหลังตัดสินใจแยกทางกันด้วยความยินยอมทั้ง2ฝ่ายเพราะเชลซีต้องการโค้ชหนุ่มที่มีแผนการเล่นฟุตบอลสมัยใหม่แม้ว่าปอเชตติโนจะพาทีมกลับมาทำผลงานได้ดีในช่วงโค้งสุดท้ายพร้อมได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆให้อยู่ต่อก็ตามซึ่งรายชื่อแคนดิเดตโค้ชหนุ่มที่เชลซีต้องการนั้นได้แก่เต็ง1อย่างโรเบโต เดซาบีที่ประกาศลาออกจากไบรตันแล้วเต็ง2เอนโซ มาเลสกาที่พาเลสเตอร์ซิตี้เลื่อนชั้นในฐานะแชมป์เปี้ยนชิพเต็ง3เป็นโทมัสแฟรงค์ของเบรนท์ฟอร์ดและเต็ง4คีแลน แมคเคนนาที่พาอิฟสวิตเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในฐานะอันดับ2ของแชมเปี้ยนชิพแต่ล่าสุดเป็นทางเอนโซ มาเลสกาโค้ชวัย44ปีที่บรรลุข้อตกลงกันแล้วเรียบร้อยครับพร้อมเซ็นสัญญายาว 5+1 ปีตามรายงานของโรมาโน่ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองอนาคตของเอริก เทนฮากก็ยังไม่แน่นอนครับแม้ว่าจะคว้าแชมป์ FA คัพมาครองได้แต่ทางบอร์ดบริหารของยูไนเต็ดภายใต้หุ้นส่วนใหม่อย่างเซอร์จิมพวกเขาก็ต้องการกุนซือที่มีความเป็นฟุตบอลสมัยใหม่เช่นกันโดยมีชื่อของคีแลน แมคเคนนาที่เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งทั้งที่มีอายุแค่38ปีในฐานะกุนซือกับโปรไฟล์พาอิสวิตเลื่อนชั้น2ปีติดจากลีกวันขึ้นแชมเปี้ยนชิพและล่าสุดจากแชมเปี้ยนชิพขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกแต่ล่าสุดเจ้าตัวอาจจะต่อสัญญาระยะยาวกับต้นสังกัดก็ไม่แน่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะเปลี่ยนใจไม่หากุนซือใหม่แล้วครับเพราะเทนฮากเองก็ยังมีดีพอและดูจากตัวเลือกแล้วก็ไม่น่าจะมีใครดีไปมากกว่าเทนฮากสักเท่าไหร่ตัดมาที่ทีมกลางตารางอย่างไบรตันโรเบโต เดซาบีที่ประกาศอำลาอย่างเป็นทางการไปแล้วและยังไม่มีข่าวว่าจะเลือกสถานีปลายทางที่ไหนทำให้ทีมนกนางนวลล่าสุดพวกเขาหันไปหานายเก่าอย่างเกรแฮม พอตเตอร์ครับคนที่ยกระดับและวางรากฐานให้ขึ้นมาเป็นทีมที่เล่นบอลสวยงามและยิ่งถ้าได้กลับมาจริงๆเขาต้องอยากพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งมากๆแน่นอนและนี่ยังไม่นับนอกเหนือจากพรีเมียร์ลีกครับทีมที่ชัดเจนมากที่สุดในการเปลี่ยนแปลงความต้องการกุนซือยุคใหม่นั่นคือบาเยิร์นมิวนิกครับพวกเขาตัดสินใจเลือกแวงซองกอมบานีที่ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองอะไรมากมายแต่ด้วยแนวทางการเล่นแท็กติกที่ชัดเจนของเขานี่คืออีกหนึ่งกุนซือสายเลือดใหม่ที่ทำทีมได้อย่างน่าสนใจและล่าสุดกำลังจะเซ็นสัญญาเข้ารับตำแหน่งกับเสือใต้ตามรายงานจากสื่อต่างๆรวมไปถึงเฮียวีโกแล้วของโรมาโน่แทนที่จะเลือกกุนซือมากบารมีเพราะเรารู้กันดีครับบาเยิร์นมิวนิกกับความกระหายในการเป็นแชมป์ทุกปีแต่พวกเขากลับเลือกกอมพานีส่วนทีมลาลิก้าสเปนบาร์เซโลนาที่ตอนแรกชาบี้ เอร์นันเดสประกาศลาออกเองหลังจบฤดูกาลถูกสโมสรร้องขอให้อยู่ต่อเขาก็ตัดสินใจอยู่ต่อด้วยความรักความผูกพันและเหมือนมันจะเป็นเรื่องดีครับแต่ล่าสุดเกิดการขัดแย้งกันในบทสัมภาษณ์วิจารณ์งบการทำทีมของสโมสรทำให้ชาบีโดนไล่ออกจากตำแหน่งและทางบาร์ซ่าเองหันไปแต่งตั้งฮันซี่ฟลิกพร้อมเซ็นสัญญากัน2ปีแม้จะอายุ59เข้าไปแล้วแต่ก็ถือว่ายังอยู่ในคอนเทนต์ตลาดผู้จัดการสุดเดือดแล้วกันนะครับในขณะที่เซเรียอาอิตาลีก็มีการเปลี่ยนแปลงกุนซือยุคใหม่เหมือนกันนั่นคือทีมไอ้มาลายูเวนตุสที่บรรลุข้อตกลงคว้าตัวเตียโก มอตตามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของสโมสรหลังจากที่เขาทำผลงานได้สุดยอดมากๆกับโบโลญญาจนพาทีมจบอันดับ5ไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบ60ปีทั้งเขาได้รับคำชื่นชมมากมายครับและยังเป็นอีกหนึ่งโค้ชรุ่นใหม่ไฟแรงที่น่าจับตามองมากที่สุดในเวลานี้สุดท้ายไปลงเอยกับยูเว่และเหลือเพียงแค่รอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นส่วนทีมคู่แข่งในลีกอย่างเอซีมิลานพวกเขาก็ประกาศแยกทางกับสเตฟานโน ปิโอลีเพื่อต้องการนำโค้ชคนใหม่ที่หนุ่มกว่าเข้ามารับตำแหน่งเช่นกัน
และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ครับเทรนด์การเลือกกุนซือที่มากกว่าแค่รูปลักษณ์ภายนอกบารมีชื่อเสียงเพราะตอนนี้เราอยู่ในยุคที่ใช้ข้อมูลการเก็บสถิติทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นตัวเลขหลักฐานการชี้วัดเข้ามาประกอบกันทั้งผลงานในสนามที่จับต้องได้การคว้าแชมป์รูปแบบการเล่นที่ชัดเจนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของกุนซือคนนั้นๆนี่เราอยู่ในยุคสมัยใหม่อย่างเต็มตัวไม่ใช่แค่นักเตะดาวรุ่งหน้าใหม่เท่านั้นอีกต่อไปแล้วครับแต่มันรวมไปถึงโค้ชกุนซือที่เราต้องยอมรับคนใหม่ๆการต่อสู้กันของคนใหม่ๆที่อายุต่ำกว่า50ปีพอพวกเขาจะนำแนวทางใหม่การทำทีมในระยะยาวเพราะตลาดกุนซือที่กำลังเดือดตอนนี้บอกเลยว่าอายุยังไม่ถึง50แทบทุกคนครับและที่สำคัญที่สุดคือเราต้องให้โอกาสพวกเขาได้ทดลองได้สร้างบารมีด้วยตัวของพวกเขาเองซึ่งไม่ใช่แค่เกม2เกมหรือ10เกมแต่มันอาจจะเป็นปี2ปีก็เป็นได้ครับดั่งเป๊ปครอปหรือเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่กว่าจะมาเป็นตำนานของทีมแบบทุกวันนี้พวกเขาใช้เวลาสร้างผลงานในฐานะอาชีพกุนซือมามากกว่า10-20ปีสุดท้ายเรายังต้องติดตามกันต่อว่าในตลาดกุนซือยังมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกหรือไม่เพราะตอนนี้สถานการณ์ของทีมต่างๆยังพลิกไปพลิกมาอยู่ตลอดเวลาและที่สำคัญที่สุดขอย้ำอีกครั้งครับคือเราต้องให้โอกาสพวกเขาได้ทดลองทำทีมได้สร้างบารมีด้วยตัวของพวกเขาเองและคอยเชียร์คอยซัพพอร์ตให้กำลังใจกันไปในฐานะแฟนบอลครับและนี่คือคอนเทนต์ตลาดผู้จัดการทีมสุดเดือดความเปลี่ยนแปลงของโลกกุนซือยุคใหม่